ต่อเลยฟังซิงร้อยๆรองนายกหยุดอยู่ไหมนี่ร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยแน่ไปแล่ไปไม้เที่ยวปักใต้แล้วไปแล่นั่งลุงน้ำดองน้องชวนน้องซอดปุ้งพอฝนมาดักปลาดักกุ้งใส่บรรทุกในนุ่งโจกกระเบนไอ้ยะเล่าดอกยาเล่าดอกยาเล่าดอกยาเล่ายาเล่าว่าดอกยาเล่าช่วยแม่ท้าหูข้าวทุบานซ่อนเจ้าและเกี่ยวกล่าวเกี่ยวตาลให้เขาลือแฟนผีดีจานคงไม่นานชาวบ้านเขาโยร้อยน้องได้แรงน้องร้อยน้องร้อยน้องชวนสาวกรุงแล้วไม่ต้องผ่าสิ้นพายุพินแล้วมากินข้าวยำน้ำเลยร้อยหลอกเล่สักกำเลยฝ่าฝนมามืดดำชวนงามกำดักรอบดักใสขอบคุณน้องจำจอจานดาวเดียวร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยแน่ไปเลยแต่น้องแม่เนื้อทองจะได้ดีรอรักวัดใจไม่ใจหลอกคอเชื่อใจดีไม่มีที่จองจุดสตอและห้องใจไม่เป็นร้อยน้อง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 โอ้ทีสุดยอดอาจารย์ชัยมนตรีพี่น้องครับน้องกุ๊กมือกลองเฮ้ยอาจารย์ไก่มือเลยร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยแน่ไปเล่ไม่ไม้เที่ยวปักใต้แล้วไปเล่นั่งลุกน้ำน้องชวนน้องซ่อนกุ้งพอฝนมาดักปลาดักกุ้งใส่ประตูในนุ่งโจงกระเบนเล่าดอกยาเล่าดอกยาเล่าดอกยาเล่ายาเล่าดอกยาเล่าช่วยแม่ท้าหูข้าวทุบานซ่อนเจ้าและเกี่ยวเปล่าเกี่ยวตาลให้เขาลือแฟนผีดีจานคงไม่นานชาวบ้านเขาโยร้อยน้องได้แรงน้องร้อยน้องร้อยน้องชวนสาวกรุงแล้วไม่นุ่งผ้าสิ้นพายุพินแล้วมากินข้าวยำน้ำร้อยหลอกเล่สักกำเลยมาฝนมามืดดำชวนงามกำดักรอบดักใสได้แรงไหมร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยเข้าว่าร้อยแน่ไปเล่แต่น้องแม่เนื้อทองจะได้ดีรอรักมัดใจไม่ใจหลอกคอเชื่อใจดีไม่มีที่จอนุ่มสตอและงอกใครไม่เป็นร้อยน้องได้แรงน้องร้อยน้องร้อยน้องใช่ขอให้ร่ำรวยทุกคนครับเฮ้ยเรียนเชิญคุณแม่ปูนะครับท่านรวมถึงเพื่อนเรียกลุงและก็วิบพันดีเรียกพี่ได้ไหมละน้องคืนนี้น้ำถึงตีสองขอร้องน้องอย่าเรียกลุงร่างกายก็ยังไม่ปังและปกทางมาเป็นพึ่งทุกถ้าน้องคนไหนเรียกลุงไปกินผักบุ้งเสตาหนองซาแม่ถ้าเรียกพี่นายดูดีเนาะเรียกพี่มีแต่ได้ให้ไหมร้องเพลงเสียงก็ยังเฉาในหนาวสติงสลาคืนนี้นั่งกับสาวเอากินเหล้าสบายอุราแต่งกายแล้วก็ทันสบายสไตล์อเมริกาชุดนี้ซื้อ5,000ว่าเอาหน้าค่าราคาเปิดหกจำน้ำเสียแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็ย้ายน้ำข้าวไม่ได้น้ำข้าวเพลงไทยรักแน่โด่งได้เราไทยมันต้องเพลงร้องเท้าถือจากวันต้องของน้องจากอยู่USA ถ้าน้องคนแน่เดี๋ยวดีอาทิตย์ทุกทีกับที่หวงกับเพลงกินไรก็ไม่ต้องโอเออย่าลังเลก็สร้างมาให้ร้อยตกแจกที่บ้านเลย
แต่ว้าวอย่างกี่สิบไว้เรื่อง ยังสิบังเรียกลุงแล้วก็วิ่งทันทีว่าเรียกพี่ได้ไหมละน้องเอาคืนนี้นะคืนตีสองขอร้องน้องอย่าเรียกลุงร่างกายก็ยังวิ่งปังแล้วบอกทางมาเป็นทุ่งตามกระผม ถ้าน้องคนไหนเรียกลุงไปกินผักบุ้งเส้นตาหน่อสามร้องเพลงเสียงกายยังแฉวในแนวสติงสลาคืนนี้นางกาสาวสาวจะกินเหล้าสบายอุราแต่งกายแล้วก็ท่านสมัยสไตล์อเมริกาชุดนี้ซื้อ5,000ว่าหน้าการาคาเบิร์นหุบแล้วเพลงไทยแล้วก็แค่โดนได้ข้าวไทยมันกองเพลงร็อกรองเท้าซื้อจากวันตกของนอกจาก USA ถ้าน้องคนไหนเรียกพี่อาติ้วตุกตีกะตีหวงทางเพลงกินไรก็ไม่ต้องโอยอย่าลังเลงสร้างมาแต่เรากับไม่ย้ำมาจริงกับผมย้ำมาแก่ๆกับผมรับรองว่าใจมันดีปลอดภัยไม่มีโควิดแมนไม่รวมกันด้วยกับพี่แซงทองนครซี่กันต่อกับนะขอบคุณน้องหนุ่มครับยกมือสูงเธอจากไปอยู่กรุงหนุ่มบ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่หวันไหวไม่เคยคืนเกรงกลัวเธอลืมคนบ้านเองกลัวเธอจะลืมไม่เต็งและมองเช็คกับเล็กปีซอไปอยู่กรุงสบายเรียกฉันไม้และไปคุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีหนุ่มเศรษฐีก็มาปนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กรอกหยุดหน้าสะตันอยู่ในรอกหยุดคนกรุงเรือลูกสองสันบ้านฉันแล้วก็เรียกไอ้เด็กโจรร้ายเคยตายน้องเด็กขับรถถูกปืนมองเทงเพงตัวเด็กฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนตายต้องช่วยกันเองจบเพลงไอ้เท่งฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กสโลกีตาร์ว่าวอาจารย์โมงกับขว้ามือพบกับคนกรุงเรียกลูกสองสันบ้านฉันและก็เรียกไอ้เด็กโจรร้ายเคยตายน้องเด็กขับรถถูกปืนมองเทงเพงตัวเด็กฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กวอนให้เธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะให้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนตายต้องช่วยกันเองจบเพลงไอ้เพลงฮักคอยเด็กฮักคอยเด็กใช่สารวัตรนึกอย่างอยู่ไหมขอบคุณน้องแขกคงศาลาขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่สาวกับพี่สาวจอดจัดดาวเทียมขอบคุณมากับพี่สาวพอเจ้าหนักอยู่ในเวอร์ขอบคุณนะจับจอจัดดาวเทียมขอบคุณครับเฮ้เสร็จจากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเอาคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนาแสนสุขใจและนั่งบนหลังควา
ก็เล่มยานั่นก็เพราะก็พบอยู่กลางนาเสียงแขกร้องยาเมื่อเวลาฝนพรำนายกผู้กินร้องเมานายกผู้กินนกน้อยบินจรและนกเขาคืนก่อนก็มาตอนจะกำลมทุ่งพัดช่อยจุ่มจำสาวอาบน้ำดำกระดงสุขของฉันทั้งวันหยัดรุ่งเต้นจากวัดตาลุงบนหลังควายยามเย็นเขียวเหลืองเรียงรองและข้าวรวงสีทองมองสวัยชูจอนั่นคันไทยเล่นั่นใครยกยอเสียงของไอ้สีซอฟังเป็นเพลงตาลุงสุดยอดดวงเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งกองสุขของฉันทั้งวันหยัดรุ่งเต้นจังหวัดตาลุงบนหลังควายอย่างเย็นเก๋เก๋ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาจะคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนาใช่วันนี้ครับข้าวรวงสีทองมองสวัยชูจอนั่นคันไทยเล่นั่นใครยกยอเสียงต่อไปสีซอฟังเป็นเพลงกระดุมมันไม้ใจมองก็ได้ดวงเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งพวกสุขของฉันทั้งวันหยัดรุ่งเป็นจังหวัดตาลุงบนหลังควายอย่างเก๋เก๋ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเอาคุยแล้วพาจะถุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณะสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยใช่มันนี้นครศรีธรรมราชรับใจตามคำแนะนำจากพี่จำจอจานดาวเทียมขอบคุณพี่เจ้าอยากจนจากชนบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อยอยากให้พี่นี่เฝ้าลงคอยรับรักพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเลยถึงพี่จนแสนจนที่จะขาดสนทรัพย์สินอยู่เสมอจากอุตสาห์หาเลี้ยงตัวเธอฟังเพลงพี่เบอร์ขอให้เธอจงเป็นใจช่อออกจากเมืองชนที่ตั้งด้านดนต้องทนมองไม่พอสิ้นรักก็เหมือนสิ้นใจมาเจอเจ้าใหม่ไม่ทันไรก็รักเธอใจพี่มันบ้ารักผู้หญิงมามากจนไม่อยากจะเจอพอมาเจอน้องพอมองตัวเธอจิตใจพร่ำเพ้อหลงรักเธอจริงเดียวโอ้ทีชาบรักจากเมืองน้ำเค็มจิตใจของเข้มขอชมอย่าคอนพี่ขอรับรองโดยเลือดนครศรีแม่เจ้าตรานีพี่นี้ไม่ห่างไกลแม้ในสุขสมสองที่เป็นนักร้องและแต่งกลอนร้องไกลประกันให้น้องและร้องเพลงเอาไหมหากินกันไปคงสุขใจนะเธอขอบคุณเจ้าภาพติดต่อชัยมนตรีมาใช่ต่อเลยครับชัยมนตรีต่อเลยยังอยู่ในระบบของเพื่อนโพเจ้าหนานะครับผมเพื่อนโพเจ้าหนาอยู่ตรงนี้ครับใส่ข้าวครับใส่ข้าวขอบคุณครับผมเรียนจบไปทำงานคุณดินเผาถ่านอยู่เมืองท่าบ้านเราลูกจาก
าไปดูอยู่บ้านครับดันอย่าได้รับมาภูมิใจทำทุกร่างกายมือไม้ดับดานอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขารู้กันอาชีพผมนั้นทุกวันขอไม่ว่าฉันจะเดินทางมาให้ผมทำบนไหนกับผมกับเรื่องนี้กับผมแต่ก็ขอบคุณแทนกันจะพาคุณพ่อคุณแม่คนกันหนักด้วยนะผมเรียนไปจบกลับบ้านทำงานคนเด็กเผาถ่านยู่ก็แผ่นบ้านเราเลิกจากที่นอนรีบจานก่อนเขาเอาผ้าที่เราเข้าไปแบกมาก่อนถึงตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นปากับเสียงเปิดพอตกเย็นและค่ำลงกลางคืนกลับมาแบกเปิดเข้าไปไว้สุขไว้โยกกับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีกระบาเลขที่74จำได้จำบนบอกใครอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเป็นใหญ่จะพาว่าคุณสงสัยจะพาไปเดินอยู่บ้านกำนันปริญญาได้รับมาภูมิใจทำจนร่างกายมือไม้ดำด้านอดทนมานะมาเป็นเวลาช้านานบอกกล่าวให้เขาการอาชีพผมนั้นทุกวันเผาถ่านสำหรับทางกับผมที่เดินทางกลับบ้านครับกำลังเดินทางกลับบ้านขอเดินทางกลับบ้านด้วยความสุขด้วยความระลึกน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายครับครูนะครับที่ข้อและไล่พลังเพลงกันมาสำหรับวัยรุ่นกับผมสักครู่จัดกันเลยแน่นอนกับผมอยากแก้ครับอยากแก้ล้มจัดให้แน่นอนยัดพิเศษให้กับเพื่อนพ้องเจ้านานกันทุกคนครับผมแล้วก็แก้มารวมงานด้วยนะครับผมรวมงานกันยาอาชาติก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้ร่วมต้นว่าเราหลายๆคนเราไม่สนใจใส่บาตรร่วมขันจากนี้เราสองจึงต้องโศกสันรักกันชอบกันแล้วไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มีที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้าจากนี้ที่ต้องลาก่อนนะน้องจากคนดีก่อนลาน้องจากต้องได้พาดีได้ไหมได้นะขอหอมสักสองทีเธอคนดีก่อนพี่จะจากไปพี่จากน้องไปน้องเอ้ยจะได้กังวลพี่จากอุทิศตนโอนห่วงนุ่งห่มผ้าไทยโหที่กรรมเกิดนะถ้าพี่พลังไปบุตรที่พบกันละชาติใหม่อยากได้และจะได้อางอนมีบวชเป็นพระจะมาเป็นทบาทโปรดเจ้าถ้าหากนงเจ้าใส่ข้าวที่ก็จะง่ายก่อนจากนี้วันนี้บนที่ไม่จึงฟังขอลางามอนหน่อยงาวอนแม่รักษาที่อ่อนใจขอบคุณครับผมสำหรับเราเมาครับผมเราเมาเพื่อนพอแก้วนาแต่ผมอยากใส่ข้าวกับผมเพื่อนใส่ข้าวเอาสักรอบนะข้าวเลยที่บวชเป็นพระจับมาละเป็นทบาทโปรดเจ้าทางหางนงเย้าใส่ยาวพี่ก็จะไหว้ขอจากนี้วันนี้บนที่ไม่จึงบังขอลางามอนด้วยงาวอนแต่รักสองพี่อ่อนใจขอบคุณแทนคุณพ่อด้วยนะครับผมเราเมากับพวกเพื่อนพ่อจากสายข้าวครับเราที่จะให้กับพิเศษเรื่องกับแม่ครัวจ๋าแม่ครัวคุณพ่อและคุณแม่หมูบอกว่าพิเศษเรื่องแม่ครัวน้องๆที่ช่วยบริการกันในงานกับที่บ้านชุดเรื่องต่างๆเหนื่อยกันมาทางวัดเหนื่อยกันมาโคตรวัดพิเศษนะครับขอบคุณมาเลยแม่ครัวเฮ้ยมาเลยแม่ครัวเคยปลาอยากเลยไม้ใส่ทุ่งไอ้ดูทุ่งกันปลาซ่าเสื้อแดงน้ำเคยทุ่งกันนะจ๊ะแม่ครัวคนดีวันนี้น้องแกงอะไรบอก
ก็แกลูกโดน มันก็คงอิ่มดีแม่ตัวสาวจ้ามันยังไงว่าพี่เสกกันอยู่ใกล้กันมองเห็นทุกวันทุกวีอันนี้คือว่าอดงนั้นละตั้งตรงกระโปงใจมนตรีแอบมองคนดีอยู่หลายนาทีแล้วเราเมื่อน้อยน้องอร่อยกระดิกมือซ้ายหยิบส่งมามือขวามาหากได้คนดีเป็นแม่บ้านหนึ่งนางความไม่แจ้งจากปากไม่ออกไปทางไรบ้านเรื่องคนดีจะนี้น้องโน่นอะไรบอกไม่ได้มีไหมแล้วใครที่บ้าน คงเข้ากัน กินแล้วนอนด้วยกันอกนอนวันเธอกำลังเล่ อะ วันอาเศร้าแม่ทั่วตั้งเสื้อแดงตั้งเสื้อเรื่องตากไอ้เลยยังติดคอเลยเดียว เขาไม่มีแกงน้ำเคยวันนี้ก็แกงลูกโดน ติดใส่กล้วยกันนะ อ่อน เบน้อยน้องน่ารวยเรียกเปิดตาหยิบส่งมามือขวาว่าใครคนดีเป็นแม่บ้านหนึ่งนางฟ้าไม่แตกต่างปากที่ออกไปหาไรมันรวมคนดีคืนนี้น้องจะนอนกับใครบอกไม่ได้ไม่มีไม่เล่าใครที่บ้านแกงนวลอนงรสมันคงเข้ากันกินและนอนด้วยกันกบมาฟันสำหรับเพลงพิเศษนะครับผมเพลงที่ขอกันมาสักครู่กับผมไม่นานเกินรอครับหลากหลายผู้นำเพลงครับในช่วงนี้ขออนุญาตกันนะครับกับเพลงบทนี้จัดยอดอยู่ให้กันก่อนสักช่วงหลังจากนั้นวัยรุ่นยาวไปที่มันนายร่วมกันไล่ข้อเสียงดังๆทีครับผมไม่มีที่เพลงที่นี้นะผมโคตรเพลงโดดเพลงอยากให้ดังก็สมองช้าต้องเพื่อนเก่าเรียวเบาเหมือนเท้าไผ่เด็กน้อยเดินตกหน้าทุ่งชัยเลี้ยวตะไว้เป็นงาป่ากันดาโดนลำโดนใจดีเป็นสีตอกน้ำเด็กร้องเพลงค่ะอยากช้าแสงเทียนส่องปากมาช้านานอุดมการของรูปผู้หาที่เป็นครูใหญ่ครูน้อยถ้าดูสิสอนถึงสิจากประถมถึงปอดีเป็นเลือดพ่อยาไทยไม่ถึงปีแต่บางที่ต้องขอเข้าหลวงตาพอเป็นเดือนกาวเราวันละพุธเราโดนจุดหายไปในกลางตาเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตาจนพี่กว่าไม่ละนาโลลำเลือแม่ไม่ถ้าสักเดียวสารวัตรนึกสิบตุลาอยู่ที่โต๊ะเที่ยววันสักเดียวมาสักเดียวมาเป็นครูใหญ่ครูน้อยถ้าโดนติดสอนมึงสิบจากประตูถึงปอดีกันเรียนพ่อยาใสไม่ถึงปีแต่บางทีต้องขอเข้าหลวงตาพอเป็นเพลละเดือนละกาวประวันละพุธเราโดนจุดหายไปในกลางป่าเด็กน้อยคอยครูผู้เมตตาอันนี้จากครูโดนฆ่าจากป่าโดเดี๋ยวจะรู้จะให้ตามคำพ่อนะครับผมพอไม้แล้วเขาตัดการวันนี้บอกว่าพ่อผมกับเศร้าทีทีมงานพอไม้ข้างล่างขอเสียงดังๆทีครับผมยาวไปพอไม้ก็ไปเลยทีมงานพอเพื่อนพอก็เป็นโซนกันไปกันตอนนรงเศร้าสุดนะเจ้านะ ว
ว่าพรือพี่บ้าว่าพรือพี่บ้าว่าพรือพี่บ้าอันนั้นไว้เดือนเก้าแล้วใส่ไม่มามัวรอมัวทางไม่มาสักทีหรือตัวของพี่เริ่มทำเปลี่ยนใจเหตุผลอะไรใส่ไม่มาบอกหรือว่าพูดหยอกเราให้ดีใจมาฮอกใส่รู้ไหมพี่บ่าวคุณได้คุณข่าวเช้าไปหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องคอยแหละรอท้าว่าที่ลูกเคยล่วงเลยไม่มีวี่แวววันนั้นละพาดพ้นไปแล้วคอยเลยแล้วคอยลาวคอยเลยคอยเลยแล้วคอยแล้วคอยลาวพอจะเจอแต่กาวพี่บ่าวก็ไม่เห็นมาว่าพรือพี่บ่าวว่าพรือพี่บ่าวน้องทำกับข้าวไว้ตั้งราซาพี่บ่าวไม่มาน้ำตาน้องไหลมาฮอกน้องใส่น้องปะสีโคนอย่ามัวแต่นั่งเฉยๆนะคะให้มารวมสนุกกันหน้าเวทีนะคะไม่งั้นไม่นุกเมนนะคะแต่นั่งเฉยๆพ่อแม่พี่น้องคอยแหละรอท้าว่าที่ลูกเคยล่วงเลยไม่มีวี่แวววันนั้นละพาดคนไปแล้วคอยเลยแล้วคอยลาวคอยเลยคอยเลยแล้วคอยแล้วคอยลาวก็จะเจอแต่กาวพี่บ่าวก็ไม่เห็นมาว่าพรือพี่บ่าวว่าพรือพี่บ่าวน้องทำกับข้าวตั้งไว้ราซาพี่บ่าวไม่มานำลายหนุ่ยไหลมาฮอกน้องใส่น้องปัสสีคนสนุกต่อยาวเลยค่ะเดินทางกันต่อเนื่องพี่น้องค่ะสาวสวยก็เพียงที่เว้ยด้วยทุกคนเลยเขาว่าแต่หัวเธอและไรคนอยู่กับเขาทำไมไม่ใกล้ๆกันดีกว่าหัวพันนี้และเห็นพี่ต้องลายกขึ้นหัวรุ่งพี่ก็จูงวัวชนและเดินตามยาวนนรถกับชนหลายทีลูกเมียไม่สนแต่วัวทั้งปีให้กินดีอยู่ดีเห็นและน่าอิจฉาเรียกวัวนาวัวเข้าบนยาอ่อนมันไปต่ออาให้วัวกินบ่ถึงยามจะนอนถ้าวิ่งวันไปเอามุ้งมาการให้วัวกลัวยุงจะกัดเห็นได้ชัดรักพันระยะเมื่อสองเขาว่าแต่วัวชนก็เลยทนอยู่กับเขาทำไมให้ใกล้ๆกันดีกว่าหัวพันนี้ละเห็นพี่ต่างหากขอบคุณค่ะจะรอหนักใจเจ้าพี่บ่าวคนละนะคะก็อยากรู้เหลือเกินที่นั่นจูงวัวชนเคยได้ยินผู้คนเขาบ่นว่า